แล้วเงิน10,000อ่ะไปดิเอาไปเข้าเลยเอาเข้าบัญชีกับเอาเข้าบัญชีไปเล็บแชร์ดึนดึนดึนก็รู้เธอรักเขาเป็นใครไลค์ใครแชร์ลงกลุ่มนะผมแจกคนละ520คนนะครับผมจะสุ่มแจกรีบแชร์ก่อนรีบแชร์ก่อนแล้วเม้นเลขบัญชีลงไปเม้นเลขบัญชีไว้เลยนะจะได้แจกนะแชร์ก่อนเลยก่อนแชร์ก่อนเลยลงกลุ่มก่อนเลยวันนี้แจกนะครับ520คนนะครับแจกจริงโอนสดต่อหน้าเลยนะครับผมโอนสดต่อหน้าเลยนะครับผมใครไลค์ใครแชร์ใครไลค์ใครแชร์ใครกดติดตามแชร์ลงกลุ่ม10กลุ่มนะครับเอาไปเลย500 บาท20คนนะครับแล้วเมนเลขบัญชีกันเข้ามาเลยนะด่วนเลยนะผมจะประกาศให้คนรู้สักหมื่นคนเนี่ยให้แม่งรู้ให้แม่งหายโง่ไม่ต้องทักมาถามผมบ่อยๆนะใครไลค์ใครแชร์เร็วๆแชร์แล้วค่ะ60กลุ่มโอ้โหแม่งพนิดามแชร์เร็วจังวะ60กลุ่มเอาแชร์ไม่ต้องคือเม้นยังไงเนี่ยข้างๆผมมีคนตรวจสอบอยู่ว่าพวกคุณแชร์หรือเปล่าลงกลุ่มหรือเปล่าถ้าพวกคุณลงกลุ่มผมปุ๊บผมโอนทันทีนะครับผมแล้วเข้ายังอ่ะเข้ายังอ่ะเดี๋ยวรอหน่อยโทรบอกให้โอนเข้า10,000นี้ยืมมาก่อนเดี๋ยวเอาคืนให้เข้าบัญชีอะไรรีบแชร์ก่อนเดี๋ยวผมจะบอกด้วยรีบแชร์ก่อนเอาเดี๋ยวจะโอนก่อนเลยคนแรกเอาแชร์ใครแชร์แล้วผมจะโอนทันทีนะแล้วเมนเลขบัญชีมาเลยนะผมจะดูก่อนว่าคนแชร์จริงบ้างรีบเลยแชร์ก่อนแล้วก่อนนะให้ไอ้ปูดโอนมาไอ้รูทโอนมา10,000นี้ยืมก่อนเดี๋ยว2 วันคืนให้ยืม10,000ก่อนค่าแชร์ไว้เอาไปแจกคนก่อนนี่ไงยืม10,000เดี๋ยวเอาให้แจกคนก่อนคนละ500แชร์ได้นะครับไม่เสียเงินนะผมเป็นเท้าแชร์นี่เสียเงินนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับแล้วฟังผมนะเรื่องเชียร์แล้วฟังผมนะแค่นั้นพอเดี๋ยวผมจะบอกแล้วฟังผม2แล้ว219อะไรนะอะไรนะจุกไอ้ไลน์แอดอะ KS คุณกัน@KS 169 168ไอ้สัตว์มึงโทรให้กู169 168เอาสรุปอะไรเนี่ย168ไหนดูดีๆดิ168เขาส่งมาให้แอดไปดูดิเนี่ยเขาไอ้สัตว์เอาจะแจกกันนะจะแจกแล้ว5,000 คนแจกเลยนะ5,000 คนแจกเลยนะ5,000 คนแจกกันนะไม่ทำ3เหรอไม่ใช่ของกระต่ายเนี่ยตอนนี้มี900แชร์แล้วรีบแชร์ไปเลย5,000ปุ๊บแจกเลย5,000เราไปเลยนะฮะเงินยืมมาให้มันหน่อยนี่10,000โทรบอกดิบอกแล้วโอนยังอ่ะกำลังโอนแชร์ก่อนเลยก่อนนะครับ10 กลุ่มเดี๋ยวที่มีทีมงานตรวจสอบนะครับผมเมียงปลาสโรเยเมียงปลาสโลเยนะครับเมียงปลาสโลเยนะครับเอาไปผมจะบอกให้แล้วผมแจกเงินก่อนผมขอแจกเงินก่อน2 คนคือมันมาเงินมายังแป๊บนึงครับแจกก่อนเลย2 คนก่อนขอแจกก่อนกลุ่มอนุรักษ์ปลาไม่ต้องขอแจกก่อนขอแจกเงินก่อน2 คนนะขอแจกก่อนเงิน2 คนเดี๋ยวหลับตาขึ้นมาปุ๊บแจกเลยเงินเข้ายังเย็ดแม่โทรถามนี่สัตว์ยืมเงิน10,000ไม่ได้โอ้โหตอนกูมีเงินนี่แบบยืมได้เร็วนะตอนนี้กูไม่มีเงินนี่โอ้เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวรอแป๊บนึงแชร์ไปก่อนนะแชร์รีบแชร์เร็วๆใครแชร์เสร็จแล้วก็ทิ้งเลขบัญชีไว้เลยทิ้งเลขบัญชีไว้เลยเนี่ยแจกกันนะเอาไปก่อน3 คนเลยดีกว่ายังไม่ต้องคุยกันเอาไปก่อน3 คนเลยเอาบุหรี่ไฟแช็กมานี่เอาไปก่อน3 คนเลยทีมงานเราตรวจสอบนะคนไหน2,400แล้วเร็วรีบแชร์ลงกลุ่มเร็วคอมเมนต์มาคอมเมนต์เลขบัญชีมาคอมเมนต์มาจะด่าพวกโง่หน่อยเว้ยเย็ดแม่ไปเล่นหาพ่อหาแม่มึงเหรอกูบอกไว้นะกูไม่ได้ชักชวนนะคลิปเนี้ยกูไม่ได้ชักชวนนะกูไม่ได้ชักชวน
พวกมึงอย่าเล่นสล็อตเนี่ย มันเล่นไม่ได้ มันโกง ไฮโล ยิงปลาเนี่ยมันเล่นไม่ได้มันโกงคือมันตั้งโปรแกรมมาแล้วสล็อตเนี่ยมันตั้งโปรแกรมมาแล้วล้านทีมันให้พวกมึงกินทีหนึ่งล้านคนมันให้พวกมึงกินคนหนึ่ง2 คน3 คนมันก็หมดตัวแล้วบาคาร่าออนไลน์เนี่ยปั๊บแม่งเปลี่ยนไพ่คาโต๊ะขนาดกูไปเล่นที่โต๊ะกูยังมองไม่เห็นเลยมันเปลี่ยนยังไงไปเล่นกันได้ยังไงกูจะบอกให้นะพวกมึงสิ่งที่พวกมึงเล่นได้นะไฮโลทำไมถึงเล่นไฮโลได้ไม่ใช่ว่ากูเป็นอะไรนะไฮโลเนี่ยมึงฟังกูแล้วกันไฮโลเนี่ยมันตั้งโปรแกรมมาใช่ไหมมันตั้งโปรแกรมมาเนี่ยมันไม่สามารถพลิกลูกไปไหนได้ตานี้มันให้ออกตอง5มือมันก็ต้องออกตอง5ตานี้มันให้ออกตอง1มันก็ต้องออกตอง1เพราะโปรแกรมมันเป็นระบบมาแล้วมันไม่สามารถพลิกได้ถ้ามันพลิกมาเนี่ยยันแม่มันไม่มีไงเพราะโปรแกรมมันตั้งมาแล้ว ตั้ง มึงอย่าโง่แล้วเวลาพวกมึงเข้าไปเล่นเนี่ยที2 ทีเนี่ยออกเลย3 ทีออกเลยเอามึงได้พวกมึงออกเลยดีกว่าเอาวันนี้มึงมี1,000เล่น500ออกเย็ดแม่ไปเล่นนู่นน่ะกุ๊กกิ๊กเอากางเกงในเจ้าหมดตัวทุกลายนี่กูสอนอย่าให้มึงรู้เดี๋ยวกูแจกเงินก่อนเดี๋ยวกูแจกเงินก่อนคอมเมนต์มา เดี๋ยวกูแจกเงินก่อนคอมเมนต์เรียกบัญชีมานี่เดี๋ยวกูจะสาธิตให้พวกมึงดูกูจะสาธิตให้พวกมึงดูนะว่ามันโกงหรือไม่โกงนะนี่นะมึงดูกันนะมึงดูไว้นะมึงดูไว้นะมึงดูกันไว้นะว่ามันโกงหรือไม่โกงมึงดูกันไว้นี่นะมึงดูกันไว้นะนี่กูสาธิตนะกูไม่ชักชวนใครเล่นนะอย่าเล่นนะไอ้สัตว์เล่นพ่อมึงตายเลยนะนี่มึงดูนะสล็อตนี่เอาไอ้สัตว์มึงดูสล็อตเนี่ยสล็อตของพวกมึงเนี่ยโกงไม่โกงดูดิเย็ดแม่เดี๋ยวไอ้เจ้าของเว็บมันเข้ามาเห็นกูอีกเย็ดแม่มันก็ปลดให้กูได้อีกเนี่ยสล็อตหมุนเย็ดแม่กูคูณ10เลยเนี่ยชุดใหญ่เหรอเย็ดแม่เนี่ยชุดใหญ่เลยกูเอาชุดใหญ่เลยตาละ900เนี่ยไอสัตว์หมุน30 ชุดสัตว์ระบำมาทีนี้ยัดแม่เป็นล้านเลยเนี่ยเย็ดแม่แดกกูไว้เท่าไหร่ละกูมี320,000เย็ดแม่แดกกูไว้เท่าไหร่ละเนี่ยตานี้ได้เดี๋ยวกูมี320,000มึงดูกูเล่นให้มึงดู100 ตาเนี่ยว่ามันโกงไหมไอ้เย็ดแม่มึงอย่าไปเล่นกันเดี๋ยวเนี่ยเย็ดแม่มันตรงนะเย็ดแม่เงินไหลไปเรื่อยเนี่ยกูยอมเสียให้พวกมึงดูเนี่ยมันโกงไหมมึงดูดิเนี่ยเย็ดแม่ได้ยังไม่คุ้มเสียเลยเนี่ยมึงเล่นไป100 ตามึงก็หมดตัวกันน่ะเนี่ยต้องเล่นไฮโลเนี่ยเย็ดแม่กูไม่ยอมเสียเงินแล้วพอแล้วเสียไป20,000ไอ้เหี้ยไฮโลดิฟาเนี่ยมึงดูดิว่ามันโกงหรือเปล่ามึงไปเล่นไม่ได้มึงเล่นไม่ได้เล่นได้ยังไงแบบเนี้ยคอมเมนต์มามึงเล่นได้ยังไงมันโกงพวกมึงโง่หรือเปล่านี่มึงดูแล้วมึงดูว่ามันเล่นได้ไหมนี่มึงดูนะนี่กูจะสอนให้มึงดูแต่ว่ามึงอย่าเล่นนะพวกมึงอย่าเล่นนะมันเป็นสิ่งไม่ดีนะถ้าพวกมึงเล่นกูโดนจับไอ้สัตว์แล้วนี้กูสอนให้พวกมึงดูนะกูเจตนากูคือสอนนะว่าสล็อตยิงปลาอะไรเล่นไม่ได้นะมึงหมดตัวบาคาร่าออนไลน์เนี่ยมึงหมดตัวนะเยียแล้วนี้เยียตัดเนี่ยไอดีไลน์ที่กูปักหมุดไว้ไงมึงดูกันเดี๋ยวกูแจกตังค์รอแป๊บนึงกูจะสาธิตให้พวกมึงดูก่อนว่ามันได้ยังไงเนี่ยไฮโลมันเล่นไฮโลมันมีสูตรได้เดี๋ยวกูจะสอนสูตรให้พวกมึงดูนะแต่มึงอย่าไปเล่นกันนะมึงมองอย่างเดียวนะกูให้สาธิตสอนลูกหลานมึงนะว่าอะไรสมควรเล่นอะไรไม่สมควรเล่นเดี๋ยวเปิดนี้ถูกแล้วแจกเลยนะเย็ดแม่มึงจะถูกแจกที่อะไรนี่มันเป็นแค่เงินปลอมไอ้สัตว์เย็ดแม่มึงเล่นเงินจริงที่ไหนไอ้เหี้ยไอดีไลน์ที่ปักหมุดไว้ ไอสัตว์เย็ดแม่มึงดูนะว่ามันสล็อตมันโกงจริงป่ะเห็นได้เย็ดแม่มันเปิดไอพวกเพจที่มันเปิดออกมาสูตรสอนค่าเจ้าไอสัตว์หมดตัวเย็ดแม่ไม่หมดก็เหลือน้อยไอสัตว์นี่มึงดู
เทพเจ้าดิ เมืองปาสโรเยผมเจอเปิดนี้ คือที่ตัดบทมึงเห็นอย่างล่าสุดที่เนวดาวโดนบิดอ่ะ เออ ไปเล่นแล้วโดนบิดอ่ะ นี่มึงดูเนี่ยเห็นนะตาเนี้ยเห็นป่ะมึงดูนะ มันปั๊บอยู่ ถ้ามันมี6 2ตัวเนี่ยตาที่มึงแทง6ไป แล้วมึงเอา2ตัวเนี้ยไฟมา6 5 3เนี่ยมึงดูว่าสูตรกูได้ผลหรือเปล่านี่นี่ สุดสมการ นี่ นะ นี่นี่มึงดู ว่ามันได้จริงหรือเปล่า เนวดาวมันโดน เฮ้ยแล้วตังค์ ล็อตด้วย ยืมมันให้ยัง ได้แล้ว เตรียมจะแจกเงินแล้วนะใครรีบแชร์เลยนะจะแจกเงินแล้วนะเอา10 คนทีเดียวรวดเลยนะ ไอ้นี่อะไรที่แบบ อ่า เป็น 10 คนรวดเลยนะ ทิ้งเลขบัญชีเลยนะ10 คนรวดเลยนะมึงดูนะไฮโลกับสล็อตเนี่ยมันเป็นยังไงมึงดูสล็อตเล่นไม่ได้เห็นไหมไฮโลเล่นได้ไหมดู ได้ไหม ได้แล้ว ได้ปะ มึงดูไฮโลเล่นได้ไหมเนี่ย655เนี่ยเต็มตีนไหมมันคือมันเต็มตีนมาแล้วไงมันคือมันต้องให้คือมันตั้งโปรแกรมมาแล้วว่าตานี้ต้องออกอะไรเนี่ยตานี้กูก็กำไรมา130,000จากกูเสียสล็อตไป20,000กูก็ต้องปิดเห็นนะกูก็ต้องปิดเนี่ยกูเล่นทีเดียวกูเลิกเลย เห็นป่ะอย่าไปเล่นนะครับสล็อตเนี่ยอย่าไปเล่นนะครับพังนะครับชีวิตก็ไม่เหลือบาคาร่าออนไลน์อย่าไปเล่นชีวิตพังก็ไม่เหลือนะครับอย่าไปเชื่อใครที่บอกว่ามีสูตรมันอาจจะมันจริงแต่ชีวิตจริงพวกคุณมึงไม่มันแน่ ใช่พูดถูก ยันแม่พ่อแม่มึง ญาติมึงก็ไม่เหลือ ใช่ สำหรับที่รับปากกันไว้แจกก่อน บัญชีโอนคนแรกนะครับ พังภูนะครับ พังภูพายุตัสนะครับแชร์25 กลุ่มไทยพาณิชย์กดโอนไป420แบบนึงนะครับผอม ไม่เช็คก่อนนะ เช็คแล้ว420 420 011 011 2588 2588 ไทยพาณิชย์ 500 500 โชว์สลิปเลย ไม่ต้องโชว์สลิปไม่โชว์ นี่นะฮะมาแล้วนะฮะ เอ้ยวรรณพรแชร์10 กลุ่ม ขวัญเมืองสุภเลิศ012 อันนี้เล่นบัญชีอะไรขวัญเมือง 012 ไม่เล่นธนาคารอะไร ธนาคารกสิกร กสิกร 012 305 เฮ้ยแบบนึง ผมเตือนพวกคุณแล้วนะว่า 012 อย่าไปเล่นนะครับ เงิน อย่าไปเล่นหมดตัวกันก็ 012 ได้แล้วนะสล็อตเนี่ย 012อะไร ถ้าพวกคุณอยากเล่นไฮโล มันโกงไม่ได้ 012 330 อ่า 5132แต่ทางที่ดีอย่าไปเล่นเลย เพราะมันจะหมดตัวเอาง่ายๆ เพราะการพนันกินใจคน ถ้ามึงอยากได้เงินเยอะเมื่อไหร่คือมึงหมดตัว WAN ฮะ อะไรนะขวัญเมืองอ่ะ เออ สุภเลิศ ขวัญเมือง เดี๋ยวผมไป ไปแล้วครับผม ไปแล้ว2 คนนะครับ เดี๋ยวผมไปไล่แจกต่อนะครับ แค่เนี้ยครับ